เรียบร้อยครับผมปางงางเลยครับแต้มแรกว่าละตัวเห็นไหมครับห้อยมันกวัดกินน้ำมันนี่แต้มแรกครับผมหนูครัวไซส์งามผมเห็นเมื่อวานมันควัดกินนี่มาใส่ไต่ไฟเบิงเปียกๆนี่เนาะว่าหนูต้องอยู่แถวนี้แล้วก็ว่างไว้นี่นะครับผมเรียบร้อยครับหนูครัวใส่งามๆครับแต้มแรกของเจ้านี่ใส่แล้ว3 ถุงพอดีครับเมื่อคืนเอา